น้องที่อุ้มอยู่ปืนนะคะ น้องยืนวัดค่ะคนเล็กคนเป็นตัวใหญ่2 เด็ก2 800ค่ะแค่นั้นกล้าจับไหมลูกไม่กลัวนี่ไง ตัว นี่ไงค่ะทุกคนได้แล้วนี่ไงเป็นยังไงบ้างไม่โดนเลยนี่เดี๋ยวพวกคุณขึ้นขอลูกจะได้ตอบได้มันก็ตีเยอะเลยจับมาแล้วจับเห็นเลยเอาไหมจับตามมือจับเป็นยังไงบ้างนิ่งๆไหมนิ่มๆ